นี่คือเสียงซาวจากแผ่น Impact นะครับผมเล่นผ่านบลูทูธด้วยนะครับเนี่ยผมใช้ตัวเสริมมันมีช่อง Auxiliary สำหรับท่านที่ชอบเสียงแนวล็อกแซนนะครับล็อกแซนของใหม่ก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทล็อกแซนแคสเปนะครับของใหม่ 50,000 บาทขายมือสองก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 แต่ท่านมีอยู่ 2,000 ท่านอยากได้จูเนอร์ไวๆเสียงใสๆอยากได้ power amp ที่กำลังมันเยอะอยากได้เทปใบ้ที่เสียงมันใสนี่หัวมันดีๆเนี่ยนี่นะครับ 2,000 กว่าบาทคือบรรจุภัณฑ์ในนี้แหละครับที่มีทั้งจูเนอร์อย่างนี้มี EQ มี power amp มีปรีมีเทปใบ้เสร็จถ้าไม่กลางวงจรดูดีนะวงจรมันก็ไม่ต่างกับพวกแยกชิ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันง่ายอ่ะมันง่ายถ้าเกิดท่านเคยทำ power amp เล่นนะแล้วท่านเห็นหม้อแปลงนะท่านจะงงเลยบอกว่าเฮ้ยมันเอาหม้อแปลงแบบตัวใหญ่ใช้ได้เลยเนี่ยอย่างไอ้หม้อแปลงที่มันอยู่ใน FH เนี่ยนะมันใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเป็นเท่าตัวเลยนะแล้ววัตต์มันน่าจะได้เกือบ100 วัตต์นะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมไปดูในสเปคก่อนแล้วเบสที่ให้มามันมีปุ่มเพิ่มเบสนะครับมันเพิ่มไม่ใช่เพิ่มเยอะแบบตูมตามนะเพิ่มบอกว่าพอประมาณสำหรับหูที่ชอบเสียงเพลงบอกว่าคนที่ชอบเสียงเพลงบอกว่าสไตล์แบบไฮโซนิดนึงก็จะไม่แบบไม่ใช่เบสแบบกระแทกตับนะครับนี่นะนี่เดี๋ยวหาเพลงแบบว่าไฮโซหน่อยนี่ And now the purple dusk of twilight time steals across the meadows of my heart. High up in the sky, the little stars climb, always remind me. EQ นี่ผมปรับเกือบแฟตเลยนะเพราะลำโพงคู่มันแค่5 นิ้วฮะเลยยกเบสไปแค่นิดเดียวมีเพลงมันชื่อเพลงอะไรผมไม่ได้เตรียมตัวเลยเนี่ยเพราะเวลาผมน้อยมากวันไม่รู้วันผมทำอะไรหมดเอาที่กีตาร์มาที่กีตาร์ร้องดีเหมือนกัน glow and never finds a warmer soul to know ลองเพลงผู้ชายมั้งนะครับ เพลงผู้ชายไปไหนแล้วเนี่ยเพลงผู้ชายThis is my confession. I don't tell the soul. Use your discretion.
discretion. Don't lose control. Don't you lose your control. It's like a deadly obsession. แล้วมันจะมีพวกซิมโฟนีวงใหญ่ก็ฟังได้นะครับเนี่ยมีของชิยาเดะครับเป็นนักร้องญี่ปุ่นคนนี้ก็เพราะเหมือนกัน Yeah, the end is near. It's on my face, the final curtain. Friend, I say it clear. I state my case, which I'm certain. I believe the life that is full. I drive at the beach in every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I have a few, but then again, too few to mention. I know แล้วเรามาคุยกันภาคเทป what นะครับ I had to ภาคเทปตัวเนี้ยความใสของมันผมจะเปิดให้ฟังหัวเทปนี่มันตัวนี้มันอยู่ในสภาพดีนะท่านฟังตัวนี้ MP3 เนี่ยท่านจะงงว่าผมเปิดอะไรกันแน่บอกตามตรงว่าคิดถึงเธอยังคงเป็นที่หนึ่งในใจความรัก ฟังหลุมนี้มั้งนะครับ ห่วงใยไม่เคยลืมเลือนจางไปมันยังฝังในหัวใจไม่ลืม อันนี้เป็นมูดของสายันนะฮะอันนี้ผม forward อยู่ฝั่งที่ผม forward อันนี้ผม reword นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเทียบไอ้ที่มันขาย1,000 กว่าบาทนี่มันจะแพ้กันนะครับอันนี้ไม่ที่ขายกันมือ 2,000 กว่าบาทนะเสียงไม่แพ้กันนะฮะแล้วมาเล่นหลุมนี้ดูอ่ะใส่ไหม ไปผูกสัมพันธ์กับชายในฝันคนใหม่
ยวลองจูนเนอร์นะครับ ลองจูนเนอร์โคตรไวอ่ะตรงนี้ผมต่อเสาในตึกเลยนะ ผมอยู่เคหะนี่เสาไม่ถึงเมตร อันนี้ 87.75 นะครับ 88.0 นี่ 89 ชัดเลย 89.5 สงสัยนอนกันหมดแล้ว 89.75 เชียร์บทเพลงเพราะ มีเครื่องดื่มอะไรครบ 90.5 ลองตัด 91.5 92.5 สุภาพทุก 93.5 มีความเมตตา มีอะไรอยู่ในตัวของท่าน ผมต้องซูมใกล้ๆหน่อยใช่ไหม คนเหล่านี้นะผมว่าเป็นบุคคลที่แบบ 96.5 ครับ ของ 96.75 97.5 นี่เปิดเบสครับ เบสมันจะช่วยนิดนึงนะครับ มันไม่ได้ช่วยแบบว่ากระแทกตับ ช่วยแบบไฮโซนะครับ โกรธแค้นผู้ตายด้วย เพราะว่า 98.5 ตำรวจเนี่ย ผลักหน้าเลยครับ 99 คนเดิมเลยครับ โอ้โห นี่ไทยเรานำอยู่ 1-0 นะฮะ แล้วก็จะแดงอยู่กับ 100.5 103.5 106.5 ผมว่ามันคุ้มนะ บางคนเอาเงินไปซื้อสายคู่หนึ่ง2,000 3,000 ขายทิ้งก็ไปถึง 500 อันนี้คุณซื้อ 2,000 แล้วมันก็ยังอยู่ราคา 2,000 อยู่นะ เทปก็เล่นได้ จูเนอร์ก็ไว มีช่องไมค์ผมไม่ได้ลองให้นะ ผมไม่มีไมค์ขึ้นไม่ล้มนะฮะแล้วถ้าเกิดเครื่องที่ซ่อมมาไม่ดีอ่ะ มันจะล็อกสเตอริโอช่วงหนึ่งนะฮะพอเครื่องร้อนกันนี่มันสเตอริโอหายเลย หรือไม่ก็กระพริบ